cappuccio de alelí. Si tú supieras mi dolor, corresponderás a mi amor y calmarás mi sufrir, porque tú sabes. เมนูต่อไปนะคะเราจะทำหอยนางรม Rockefeller นะคะซึ่งไม่ยากเลยค่ะคุณผู้ชมเราเตรียมหอยล้างให้สะอาดนะคะกรีดทุกอย่างพักไว้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำกระทะขึ้นตั้งไฟนะคะมีส่วนผสมในการทำไส้ที่จะมาโปะข้างหน้าเนี่ยก็คือบัตเตอร์หรือว่าเนยสดนะคะแชร์ลอตสับแชร์ลอตเนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือหอมแดงของไทยนั่นเองแต่ที่ต่างประเทศเนี่ยแชร์ลอตจะลูกโตนิดนึงนะคะแต่ก็หวานมากจะมีส่วนผสมก็คือสปินัชสับนะคะพาสลีย์หั่นฝอยหรือสับแล้วก็จะมีใบของซาลารี่นะคะตัวนี้เป็นเบรดครัมส์แล้วก็2ชีสคุณผู้ชมเลือกเอาเลยค่ะก็จะใช้มัสซาเรลล่าชีสแล้วก็พาร์เมซานชีสนะคะก่อนอื่นคุณผู้ชมก็นำกระทะตั้งไฟแล้วก็นำเนยลงมาผัดนำแชร์ลอตนะคะลงไปแชร์ลอตเนี่ยประมาณสักครึ่งถ้วยก็พอค่ะในขณะที่แชร์ลอตกับเนยลงไปนะคะเราจะมีเสน่ห์กับซาลารี่ลีฟนะคะซาลารี่ลีฟนี่เฉพาะใบมันเท่านั้นนะคะเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันสปินัชลงไปเลยค่ะคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะลดไฟสักนิดนึงมีน้ำตาลทรายลงไปประมาณสักครึ่งช้อนชานะคะเมื่อเราผัดทุกอย่างให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วเราจะนำ bread crumbs นี่นะคะประมาณสัก2ช้อนโต๊ะใส่ลงไปก่อนในขณะที่ผัดเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็ปิดเตานี้มาเปิดเตานี้นะคะที่ประมาณ240องศาเซลเซียสนำตัวไส้หรือว่าตัวที่จะมาเป็น stuffing เนี่ยเทใส่ชามแก้วนะคะทั้งหมดเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะนำ bread crumbs ที่เหลืออยู่นะคะใส่ลงไปอีกประมาณครึ่งถ้วยแล้วก็นำมัสซาเรลล่าชีสเนี่ยนะคะใส่ลงไปประมาณสัก3ช้อนโต๊ะผสมกับพาร์เมซานอีกประมาณสัก3ช้อนโต๊ะนะคะเหลือชีสเอาไว้สักหน่อยหนึ่งคุณผู้ชมก็ผสมเข้าด้วยกันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมแห้งนิดนึงเอาละค่ะเราก็จะนำซีซอลนะคะแห้งๆเลยเนี่ยมาใส่ถาดแล้วคุณผู้ชมก็นำหอยนางรมของเราเนี่ยนะคะที่พร้อมแล้วที่จะวาง stuffing เนี่ยตักไส้โปะลงไปนะคะข้างหน้าแล้วเราก็จะมีนี่นะคะชีสโรยนิดหน่อยทั้ง2ชีสท็อปปิ้งด้วยเบรดครัมสักนิดหน่อยแล้วก็วางเมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำตัว Rockefeller ที่ stuffing เสร็จหมดใส่เตาอบสักประมาณ 10-15 นาทีรอให้เกรียมนะคะแล้วก็ออกมาเสิร์ฟร้อนๆค่ะกลิ่นหอมมาแล้วนะคะคุณผู้ชมเมื่อทุกอย่างเนี่ยอบได้ที่แล้วเนี่ยท็อปปิ้งของมันเพราะเราโรยชีสไว้แล้วก็มี bread crumbs นะคะมันก็จะกรอบนิดหน่อยด้วยค่ะ crunchy แล้วก็จะเช็คนะคะว่าน่ารับประทานแล้วหรือยังออกมาแล้วค่ะร้อนๆเลยปิดไฟซะก่อนนะคะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะคะพร้อมที่จะเสิร์ฟเลยร้อนๆคุณผู้ชมจะเสิร์ฟ
บนตัวซอสนะคะซีซอสก็ได้ หรือว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะใส่จานสวยๆเราก็จัดวางได้อันนี้เราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟได้เลยนี่คือหอยนางรม Rockefeller นะคะตัวใหญ่มากร้อนอยู่เลยนะคะเวลารับประทานก็เอาช้อนตักหรือเอาซ่อมตักนะคะตัวใหญ่มากถ้าคุณผู้ชมชอบตัวเล็กๆนะคะหอยนางรมประเภทตัวเล็กกว่านี้ก็จะมีนี่ก็จะเสร็จแล้วนะคะหอยอบ Rockefeller นะคะแล้วก็แกงคั่วหอยแมลงภู่ใส่สับปะรดของเรานะคะทั้งคู่เนี่ยจะเป็น aphrodisiac หรือว่าเราจะทำให้ทานแล้วปึงปังหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะแต่รสชาติต้องอร่อยแน่ๆเลยเดี๋ยวช่วงหน้าก็จะนำทั้ง2จานไปจัดวางนะคะเตรียมรับแขกกันเผื่อมีใครไปใครมาจะได้ดูแล้วน่ารับประทานยิ่งขึ้นสักครู่ค่ะชมนะคะสำหรับ Rockefeller นะคะเจ้าตัว Oyster เนี่ยมันมีความร้อนอยู่ที่ฝาตรงนี้นะคะมากๆเพราะฉะนั้นเวลาเสิร์ฟเนี่ยคุณผู้ชมควรจะมีจานหนาๆสัก1 จานเสิร์ฟก็ต้องเสิร์ฟร้อนๆออกจากเตาอบก็มาเลยคุณผู้ชมก็นำซีซอสเนี่ยมาใส่แล้วก็เขย่านะคะให้เกลี่ยให้มันอยู่ในจานให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเพราะว่าซีซอสสีมันจะเป็นขาวๆขุ่นๆแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ดูแล้วสวยมากนักเราก็จะต้องไปหาใบไม้นะคะจะเป็นใบอะไรก็ได้เนี่ยผู้ชมก็วางเสียบลงไปนะคะเพื่อที่ว่าเจ้าตัวออยสเตอร์เวลามาวางแล้วมันก็จะสวยดีและจะมีสีสันนิดนึงวันนี้เราก็จะโกลกรีนนิดนึงนะคะทุกอย่างจะเป็นสีเขียวแล้วก็สวยงามเสร็จแล้วพร้อมที่จะเอาออยสเตอร์ขึ้นไปวางออยสเตอร์นี่จะร้อนนิดนึงนะคะเราก็จะวางบนใบไม้ซึ่งใบนี้คุณผู้ชมต้องเมคชัวร์ว่ามันสะอาดนะคะสำหรับอีก1 จานนะคะเราก็จะโกลกรีนเหมือนเดิมเล่นกับใบไม้นะคะคุณผู้ชมก็หาจานที่สีสันคล้ายคลึงกับใบไม้นะคะตัดใบไม้เฉพาะตรงขอบออกแล้วก็นำปืนกาวก็ได้หรือว่ากาว2 หน้าก็ได้นะคะติดที่ปลายเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็สับหว่างเรียงนะคะที่จานเอาไว้เพื่อจะทำจานรองแบบนี้นะคะติดจนรอบนะคะก็จะได้ออกมาเป็นที่รองจานแบบนี้คุณผู้ชมก็จะนำใบนะคะมาตัดแล้วก็ติดกาวสับหว่างที่ใต้ก้นจานนะคะเสร็จแล้วคุณผู้ชมก็จะได้เป็นจานนะคะสับไปสับมาเนี่ยค่ะแล้ววางซ้อนลงไปนะคะวางซ้อนลงไปในจานที่เราทำแล้วนี่ก็จะกลายเป็นภาชนะเก๋ไก่ขึ้นมานะคะสำหรับที่เราจะเอาแกงคั่วหอยแมงภู่ของเรามาใส่เมื่อติดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำแกงคั่วหอยแมงภู่มาใส่ลงไปในชามนี้นะคะแกงคั่วหอยแมงภู่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมสมัยโบราณเนี่ยคนไทยจะรับประทานแล้วก็จะใส่สับปะรดใส่อะไรต่างๆนานานะคะผลไม้ไทยเนี่ยหวานทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมไม่มีเงาะไม่มีสับปะรดผลไม้อื่นๆนะคะในประเทศที่คุณผู้ชมอยู่ก็ใส่ได้บางคนนะคะก็จะใส่มะเขือเทศด้วยนะคะมะเขือเทศก็จะช่วยทั้งเปรี้ยวทั้งหวานเมื่อเราใส่ทุกอย่างในชามเสร็จแล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมมีไม้เลื้อยข้างๆบ้างเราไปเก็บมานะคะแล้วก็มาเลื้อยบนผ้าที่เราปูโต๊ะไว้สักนิดหนึ่งคราวนี้เนี่ยปูโต๊ะของเราไม่ว่าจะเป็นผ้าเก่ายังไงนะคะก็จะสวยเหมือนกับผ้าใหม่เลยวันนี้เรามีดอกอัญชันนะคะอยู่ข้างบ้านดอกอัญชันเนี่ยทำอะไรก็ได้หลายๆอย่างเลยนะคะคุณผู้ชมเอามาทำน้ำก็ได้เห็นไหมคะก้านของมันเนี่ยเป็นไม้เลื้อยสวยเอามาจากดอกไม้ก็สวยนะคะก็เลื้อยไปรอบๆโต๊ะนะคะแค่นี้เนี่ยโต๊ะของคุณผู้ชมก็จะสวยงามแล้วก็
อาหารก็น่ารับประทานจริงๆนะคะเลื้อยไปรอบๆโต๊ะนะคะถ้าเราจะรับแขกมากกว่านะคะเราก็จะทำจานหลายๆจานดอกใบไม้ของเราก็จะบานทั่วๆโต๊ะค่ะแค่นี้เราก็จะได้จานอาหารที่เก๋ไก๋ไม่ต้องไปซื้อจานแพงๆคริสตัลแพงๆนะคะอันนี้มีไอเดียแล้วก็มีเสน่ห์สักอย่างค่ะเอาละค่ะ2อาหารวันนี้นะคะจะเป็นหอย Rockefeller แล้วก็แกงคั่วหอยแมงภู่ใส่สับปะรดนะคะซึ่งเป็นรูปนกของเราเนี่ยน่ารักมากเลยรับประทานอร่อยนะคะแล้วก็มีกลิ่นอายเสน่ห์ของเครื่องแกงไทยอยู่ในนี้รับรองเลยค่ะคุณผู้ชมให้ใครชิมก็จะต้องติดใจเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการเสน่ห์ไทยแท้กับแม่พลอยต้องลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ Hay nada más prefiero reír y recordar un nuevo amor tanto mejor quisiera olvidar tanto lo dejó quisiera vivir hay nada más oh sí my way Yo sé que no vendrás, por eso ya tanto la olvido. Dejar un nuevo amor